U.S. Marines Security Forces Regiment British Royal Marines Commandos or Squadron 43 Commando Fleet Protection Group Royal Marines การฝึกซ้อมภายใต้รหัส Tartan Eagle 2023 นาวิกโยธินสหรัฐกรมรักษาความปลอดภัยนาวิกโยธินและ Commando นาวิกโยธินสหราชอาณาจักรกองร้อย O กองพัน Commando 43 คุ้มครองกองเรือและรักษาความปลอดภัยอาวุธนิวเคลียร์ทางทะเลดำเนินการฝึกและยิงกระสุนจริงที่ Naval Support Activity Northwest Annex Chesapeake Virginia 25 กรกฎาคม 2023 นาวิกโยธินสหรัฐและนาวิกโยธินสหราชอาณาจักรฝึกฝนการใช้ปืนไรเฟิล M4 Carbine และปืนสั้น M18 Pistols Tartan Eagle เป็นการฝึก2ฝ่ายประจำปีเพื่อเดินทางไปยังสถานที่ฝึกของกันและกันเพื่อแลกเปลี่ยนยุทธวิธีกลวิธีและระเบียบปฏิบัติในการรักษาความปลอดภัยเฉพาะตำบลหน้าที่ตั้ง Fixed Site Security U.S. Marine และ Royal Marine มีส่วนร่วมในการแข่งขันยิงปืนเพื่อพัฒนาความช่ำชองด้านอาวุธและมิตรภาพที่ดี Sergeant Toby Chandler Sergeant Brian Ceballos Pelaez ครูฝึกการสู้รบระยะประชิด A Close Quarter Battle Instructor จาก Marine Corps Security Forces Regiment ดำเนินการให้คำแนะนำและสาธิตก่อนเริ่มการฝึกยิงด้วยกระสุนจริงนาวิกโยธินสหรัฐ Corporal Jonathan Hernandez Lance Corporal Austin Gratian สมาชิก Recapture Tactics Team Member กองพัน Bangor Battalion Bangor Lance Corporal David Mora Corporal Carson Turner Corporal Jaden Bose Lance Corporal Dakota Castro Lance Corporal Devon Harper สมาชิก Recapture Tactics Team Member กองพัน Kings Bay Battalion Kings Bay British Royal Marines Commando Corporal Michael Mitchell Lance Corporal Hector Valentin Marine Joshua Nichols Lance Corporal Ethan Tingler Marine Jake McKay Ben Hosey Magnus Garrett Ben Parkinson Joe Robinson Louis Scorer Dylan Taylor Liam Baggett Rifleman ตำแหน่งพลปืนเล็ก Lieutenant Morgan Serpo Troops Commander ผู้บังคับกองร้อย Major John Attrill Commanding Officer ผู้บังคับกองพัน and British Royal Navy Sergeant Lieutenant Sally Elphick นายทหารแพทย์หญิงกองทัพเรือ O Squadron ทำการยิง M4 Carbine Rifle 43 Commando Fleet Protection Group Royal Marines เป็นหน่วยกำลังพลประมาณ550นายตั้งอยู่ที่ฐานทัพเรือรบหลวง Clyde His Majesty's Naval Base Clyde ในประเทศสกอตแลนด์ตั้งแต่พลซุ่มยิงที่สามารถทำให้เรือสปีดโบ๊ทที่กำลังเคลื่อนที่ไร้ความสามารถจากเฮลิคอปเตอร์ที่กำลังไล่ตามไปจนถึงผู้เชี่ยวชาญการรบระยะประชิดและการรบในสภาพอากาศหนาวเย็นกำลังพลของ 43 Commando Fleet Protection Group คือยอดนักรบชั้นแนวหน้าที่ทำหน้าที่คุ้มครองระบบยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ด้านนิวเคลียร์ของสหราชอาณาจักร UK Strategic Nuclear Deterrent หน่วยนี้ปฏิบัติงานอย่างใกล้ชิดร่วมกับตำรวจสังกัดกลาโหม Ministry of Defense Police และยังสนับสนุนหน่วยงานปรมาณูพัฒนาและดูแลอาวุธนิวเคลียร์ Atomic Weapons Establishment ตลอดจนกองทัพนาวิกโยธินสหรัฐและหน่วยยามฝั่งสหรัฐ U.S. Marine Corps and U.S. Coast Guard ด้วยความพร้อมปฏิบัติการตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์ 365 วันต่อปี 43 Commando มอบขีดความสามารถเฉพาะทางในการปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนอย่างยิ่งซึ่งผสมผสานพื้นที่เมืองทางทะเลและอุตสาหกรรมกองร้อย O และ P เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงนิวเคลียร์ในพื้นที่ริมน้ำขณะที่กองร้อย R มุ่งเน้นความมั่นคงนิวเคลียร์เชิงพลวัตในพื้นที่แม่น้ำคลายด์
และทั่วทั้งสหราชอาณาจักรความสามารถและทักษะของหน่วยประกอบด้วยการรบระยะประชิด Close Quarter Battle การรักษาความมั่นคงนิวเคลียร์ในพื้นที่ริมน้ำการรักษาความมั่นคงนิวเคลียร์เชิงพลวัตในแม่น้ำคลายและทั่วสหราชอาณาจักรขีดความสามารถทางทหารเฉพาะทางในสภาพแวดล้อมเมืองทางทะเลและอุตสาหกรรมที่ซับซ้อนการรบในสภาพอากาศหนาวเย็นนาวิกโยธิน 43 Commando ถูกส่งไปปฏิบัติหน้าที่บนเรือตัดน้ำแข็งของกองทัพเรือ Royal Navy's Ice Ship HMS Protector ปฏิบัติการขึ้นตรวจค้นทางทะเลและการปฏิบัติการของพลซุ่มยิง Marine Corps Security Force Regiment มีหน้าที่จัดกำลังทำการฝึกสิ่งอุปกรณ์และส่งกำลังปฏิบัติการนอกประเทศต่อต้านการก่อการร้ายเพื่อสนับสนุนผู้บัญชาการกำลังรบ Commandos และผู้บัญชาการกองทัพเรือ Naval Commanders ในการดำเนินการปฏิบัติการรักษาความมั่นคงนอกประเทศ Expeditionary Security Operations รวมถึงการรักษาความปลอดภัยให้กับอาวุธเชิงยุทธศาสตร์และทรัพย์สินสำคัญของชาตินอกจากนี้ยังสามารถปฏิบัติภารกิจอื่นๆที่มีระยะเวลาจำกัดตามคำสั่งที่ได้รับภารกิจหลักที่จำเป็นต่อการปฏิบัติจัดกำลังรักษาความปลอดภัยให้กับอาวุธเชิงยุทธศาสตร์จัดกำลังต่อต้านการก่อการร้ายนอกประเทศเป็นหน่วยตอบโต้เคลื่อนที่เร็วและประจำการส่วนหน้าในพื้นที่ปฏิบัติการ Marine Corps Security Force Regiment เป็นหน่วยเฉพาะทางด้านการรักษาความปลอดภัยและการต่อต้านการก่อการร้ายของกองทัพนาวิกโยธินสหรัฐโดยเฉพาะหน่วยนี้ทำหน้าที่จัดกำลังเพื่อพิทักษ์รักษาสถานที่ทางทหารของกองทัพเรือที่มีมูลค่าสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งฐานทัพที่มีเรือและอาวุธนิวเคลียร์ประจำการนอกจากนี้ยังจัดกำลังหน่วย Fleet Anti-Terrorism Security Teams FAST และ Recapture Tactics Teams RTT เพื่อปฏิบัติภารกิจเฉพาะด้านความมั่นคงนาวิกโยธินที่ผ่านการฝึกหลักสูตร Security Forces จะได้รับการกำหนดรหัสตำแหน่งหน้าที่ทางทหารรอง Secondary Military Occupational Specialty MOS หมายเลข 8152 Marine Corps Security Force Guard ส่วนครูฝึกสามารถได้รับรหัส 8153 Marine Corps Security Force Cadre Trainer Recapture Tactics Team RTT อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของ Marine Corps Security Force Regiment และไม่มีกำหนดการออกปฏิบัติการนอกพื้นที่ไม่ deploy พวกเขาถูกวางกำลังประจำการอยู่ตามสถานีอาวุธนิวเคลียร์และฐานทัพเรือสหรัฐในฐานะกำลังรักษาความปลอดภัยถาวรและคุณจะไม่พบเจ้าหน้าที่ของหน่วยนี้หลับเฝ้าหน้าจอมอนิเตอร์อย่างแน่นอน RTT มีความเชี่ยวชาญในการตอบสนองต่อภัยคุกคามด้านความมั่นคงในพื้นที่ที่รับผิดชอบและทำหน้าที่ยึดคืนทรัพย์สินบุคลากรและวัสดุยุทโธปกรณ์เมื่อเกิดเหตุการณ์คุกคามตามข้อมูลของ American Special Operations หมู่ RTT ประกอบด้วยกำลัง3องค์ประกอบได้แก่ Breachers ผู้เชี่ยวชาญด้านการเปิดทางเข้าพื้นที่ใช้วิธีการเข้าถึงหลากหลายรูปแบบรวมถึงการใช้วัตถุระเบิด Shooters พลยิงที่ได้รับการฝึกรบระยะประชิด CQB Close Quarters Battle Designated Marksman Sharp Shooters พลแม่นปืนมักใช้อาวุธ M14 DMR การจะเป็นสมาชิกของ RTT ผู้สมัครต้องผ่านหลักสูตรการฝึกที่หลากหลายซึ่งมุ่งเน้นการรบระยะประชิดและการรักษาความปลอดภัยการฝึกมีลักษณะใกล้เคียงกับที่หน่วย FAST Fleet Anti-Terrorism Security Teams ได้รับและ RTT ยังมีกำลังส่วนหนึ่งที่เชี่ยวชาญด้าน CQB โดยเฉพาะหลักสูตรฝึกโดยไม่เรียงลำดับประกอบด้วย Basic Security ก่อนการฝึกต่อต้านการก่อการร้ายสำหรับหน่วยรักษาความปลอดภัยนาวิกโยธิน Marine Corps Security Guard Anti-Terrorism Training High Risk Personnel Executive Protection การคุ้มครองบุคคลสำคัญหรือบุคคลเสี่ยงสูง Close Quarter Battle School โรงเรียนการรบระยะประชิด Designated Marksman Course หลักสูตรพลแม่นปืนประจำหมวด Methods of Entry การเปิดทางเข้าพื้นที่รวมถึงการรื้อทำลายขนาดเล็กและยุทธวิธีการพังประตู Inter-Service Non-Lethal Individual Weapons Instructor Course
และเทคนิคการควบคุมฝูงชนปราบจลาจลอื่นๆ Helicopter and Rope Suspension Techniques Master Course หลักสูตรเทคนิคการใช้เฮลิคอปเตอร์และการโรยตัวด้วยเชือกขั้นสูง U.S. Marine Corps Video by Sergeant Hannah Adams Staff Sergeant Sovante Koba เรียบเรียงและแปลโดย Wannalee Hunter Up 3.5 seconds. Be ready. They're standing. Target presents itself. Okay, right, all that's going to happen is that second shot to lock you onto that target, and as you continue this move, you're going to expose yourself to the rest of the room. Prior to walking backwards, what we'd look to do is either squat at your hips, keep it in the shoulder to give yourself a bit more movement to high around that doorway, or alternately swap shoulders. To our feet, and then all we're doing is we're walking backwards across that doorway. Okay? One of the things to look out is obviously your elbow. Okay, your elbow is going to activate the room. So when you are going laterally across the doorway and walking backwards, make sure you tuck that elbow in. One on the shoulder. Oh, fuck. Same drill, move to the 3. Two of the body with rifle, one of the head with...
You only get 15 rounds per mag. 2 mags? Yep, 2 mags. 15 rounds. Okay. Any other questions? Be doing his factor for you guys for timing because that adds an extra couple minutes. Low, make ready. Do it as slow as I can get a perfect hit factor. Alright, low make ready. You understand, Joe? Yeah, 2, 3, 4. Stand by. Damn, that's crazy. Guarding them fucking. I think you hit me with that knife like low. Pretty tall knife. It's hard to bounce off you. Ready. Stand by.